ไงครับคุณภรรยามันเพิ่มขึ้นหน่อยค่ะอีกอันนึงนะปาปริก้าไปอย่างนั้นนะถูกแล้วยังไงแบงค์อร่อยไหมผักล้วนๆไม่เกินเนื้อเลยนี่ไหนพี่ตูนกินนี่เต็มปากเลยนี่รถไฟจะไปดูน้ำพุร้อนกันมันคือน้ำมันไม่เย็นแค่นี้ตกเขาบอกคือกั้นขนาดนี้มึงยังจะเอามือจะบ้าเหรอเขาทำบันไดที่นี่นี่ตอนนี้ไปไหนฮะมุ่งหน้าไปดูน้ำพุร้อนครับที่ไปซิมไปโถฝนก็ตกอยู่ตกทั้งวันเลยตกวันสุดท้ายแล้วเขาบอกพรุ่งนี้จะร้อนวันนี้เป็นวันที่พรุ่งนี้ซื้อเสื้อกล้ามไปได้เดี๋ยวเจอที่บ่อน้ำพุร้อนบรายยังไงสิก็เป็นน้ำพุร้อนนะครับที่นี่เป็นบ่อน้ำพุร้อนธรรมชาติเขาว่าดีนะชมเดือดปุดลองดูดีตอนนี้เราอยู่ที่ตำสุยสเตชันนะฮะเป็นเมืองท่าที่อยู่ริมทะเลแล้วเดี๋ยวเราจะไปที่คันซุยโอสตีแล้วก็เลเวอร์บีชแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงไปเขาถามว่าใส่ไหมบางทีอ่ะไม่ให้เอาไอติมรสอะไรไม่ถามหยิบมาใส่หมดเลยเล่นปะรสเดียวผ่านเลยนะไอติมมันจะเป็นรสต้มมั้งไม่โอเคหรอใส่อะ109.3นะครับมาเราสั่งเซต3ใช่ไหมเสียฟิวฮะให้นางมันทำได้อยู่ผมเลยแหละน้ำผักจริงๆค่ะบนอะไรวะมะระขาวผมนิดๆแต่ว่าก็อร่อยดีจ้าเป็นฟันอร่อยไหมใกล้ติดกดปุ๊บมันอยากอย่างเงี้ยสเฟรมไป10 บาททุกที่ที่มีตู้คุณปู่เข้าเลยยกเว้นโพไดดอนครับของล้วนแม่ใช่是主宰，有秋啥人知？有秋啥人知？นะครับเราได้ทำการซื้อบัตรคิวเรียบร้อยแล้วเสี่ยวหลงเปาของเราน้ำต้มเจ้าเยอะเรียบร้อยนะครับน้ำต้มเส้นเจ้าเป็นไงก็สดชื่นเลยกินเข้าไปทั้งอันร้อนเลยไม่ใช่กินเข้าไปทั้งอันใช่ป่ะแล้วก็ค่อยกัดกินอันนี้น่ะ
น้ำมันจะค่อยๆซึมออกมารั่วแล้วระวัง รั่วแล้วเปลี่ยน กลับไปก่อนแล้วก็ค่อยๆทีละนิดก่อนได้ไม่ร้อนมากหรอก ไม่รู้แล้ว ไอ้เหี้ยไม่เห็นเป็นไรเลย หมดนี่เรากำลังกลับจากตันซุยเพื่อที่จะไปซื้อหลินไนท์มาร์เก็ตแม่งไม่มีเลยก็มาทะเลอ่ะก็คือทะเลเย็นๆมากินปลาหมึกแบบเนี้ยแค่เนี้ยแล้วก็ของแบบวินเทจสบายแต่แม่งก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่ใส่เสื้อโค้ทมาได้ของผูกเอวอีกแล้วสบายตัวไปอันนั้นเดี๋ยวไปโผล่กันต่อที่ซื้อหลินไนท์มาร์เก็ตไปโหวันนี้แม่งร้อนสุดแล้วโอ้ยใส่อย่างบางเลยอะลงมาแม่งหนักเลยฟุตบาทที่บ้านเขานะครับเป็นแบบกริตเตอร์ทั้งหมดทั้งเส้น